สวัสดีครับกลับมาพบกับผมพี่ The Wave Channel เช่นเดิมนะครับกลับมาพบกันในเกม Lord 9นั่นเองนะครับวันนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูว่าท็อปเซิร์ฟของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันของเซิร์ฟเวอร์ผมนะเล่นอาชีพอะไรเป็นหลักกันบ้างนะครับซึ่งจะทำให้พี่ๆตัดสินใจง่ายขึ้นในการเลือกอาวุธต่างๆนะครับว่าสายฟรีคนเล่นอาวุธอะไรคลิปนี้ก็บอกเหมือนกันแล้วก็จะพาไปดูท็อปเซิร์ฟใช้กันเนาะซึ่งบอกไว้เลยมีไม่กี่อาวุธหรอกที่แนะนำให้ใช้นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม EDF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมใช้งานอยู่ร้านนี้อยู่แล้วนะครับรับเติมเกม24 ชั่วโมงนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC ก็ได้ทั้งนั้นนะครับสามารถเติมเกมถูกไวปลอดภัย24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก TWF Channel ของเรานะครับพี่ๆอาจจะได้ส่วนลดพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านได้นะครับฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่างที่พี่ๆได้ทราบจากหน้าปกคลิปนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาดูว่าท็อปเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่จะเล่นอาวุธอะไรนะครับผมแล้วสายฟรีหรือสายเติมน้อยหรือเป็นคนที่ชอบรักสะดวกสบายอยากเล่นง่ายในช่วงแรกต้องทำยังไงนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าเกมนี้จะมีอาวุธเยอะมากนะครับผมถึง9อาวุธกันเลยเรามาดูก่อนดีกว่าว่าอาวุธเกมนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมสิ่งแรกครับคือมือเปล่านั่นเองนะครับหรือเบลแฮนนะครับถุงมือหรือว่ามือเปล่านั้นจะเด่นในเรื่องของการบัฟปาร์ตี้เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยเก่งในการเก็บเลเวลมากนักเนาะถัดไปครับดาบกับโล่นะครับดาบโล่เก่งในการเอาชีวิตรอดหรือการฟาร์มตัวคนเดียวครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ถ้าฟาร์มคนเดียวฟาร์มไม่เร็วมากแต่ว่าตัวละครจะตายยากมากๆนะครับเพราะว่ามีสกิลฮิวเลือดตัวเองด้วยนะครับเมื่อตีแล้วจะเลือดจะคืนนะถัดไปกระบองครับกระบองจะเป็นสายประชิดแล้วก็ระยะไกลในตัวเดียวเลยก็คือทั้งตีใกล้ทั้งตีไกลได้หมดเลยนะครับก็ออกเป็นแนวกึ่งเวทเนาะเหมือนอารมณ์เกมอื่นก็ดาบเวทอะไรพวกนี้เนาะถัดไปครับ Battle Shield นะครับหรือโล่ลบหรือโล่ศึกอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่จะเรียกหรือเรียกโล่ยักษ์ก็ได้นะครับอาชีพนี้จะเป็นอาชีพสายซัพพอร์ตนะครับผมเป็นสายบัฟปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับส่วนฮิวเลือดผมจำไม่ได้ว่ามีไหมแต่น่าจะมีฮิวแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นฮิวตัวเองนะแต่ไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นฮิวแบบฮิวออร่าเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้นะครับถัดไปครับก็จะเป็นดาบใหญ่ดาบใหญ่นี่ต้องไม่ต้องพูดถึงกันเยอะแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เก่งด้วยมีบัฟตัวเองทำให้มีอมตะตีแรงอะไรพวกนี้มีหมดเลยเนาะส่วนโตเกียวตัวนี้ขอข้ามไปก่อนเนาะเพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์เรายังไม่เข้ามานะครับถัดไปคือนักเวทนี่เป็นตีไกสายเวทแค่นั้นถ้านิยามก็ง่ายๆเลยแล้วก็มีสกิลถึง3ธาตุเลยนะครับก็ค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆนะฮะถัดไปก็เป็น Dual Dagger หรือว่ามีดคู่แอสซินนั่นเองอาชีพนี้ก็จะเก็บเลเวลได้ง่ายแล้วก็มีสถานะเลือดออกใส่ศัตรูด้วยหรือสถานะพิษก็ตามนะครับถัดไปธนูครับอาชีพยอดฮิตอันดับ1เลยก็ว่าได้นะครับเป็นอาชีพที่บิวตัวง่ายเก่งไวนะครับผมและช่วงต้นเกมจะ OP มากๆนะฮะเป็นตัวที่ยิงไกลที่สุดในเกมแล้วสำหรับนักธนูนั่นเองนะครับผมแล้วก็ค่าแม่นยำจะสูงมากๆนะครับถัดไปก็จะเป็นคอสโบนะครับเป็นหน้าไม้ตัวนี้ก็จะเหมือนนักธนูทุกอย่างนะครับผมจะแตกต่างกันที่เรื่องระยะยิงแล้วก็เรื่องดาเมจที่จะสูงกว่านักธนูนั่นเองจะเน้นไปที่สกิลมากกว่ายิงธรรมดานะครับสำหรับเจ้าตัวหน้าไม้เราพูดกันคร่าวๆไปแล้วนะครับสำหรับอาวุธทั้งหมดในเกมที่มี9ชนิดนะครับเราไปดูดีกว่าว่าท็อปเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาเล่นอะไรกันบ้างพี่ๆจะเห็นได้จากหน้าลีดเดอร์บอร์ดตรงนี้เลยนะครับจะมีแค่นักเวทกับธนูแล้วก็หน้าไม้เท่านั้นเลยนะเลื่อนกันยาวๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาชีพที่เอาตัวเองรอดอยู่แล้วนะครับก็เป็นเช่นโล่ศึกสามารถฟาร์มได้ตัวเองครับมีออนไลน์ฮิวให้ตัวเองก็คืออยู่ด้วยตัวเองได้อยู่แล้วแล้วก็จะเป็นดาบโล่ที่อยู่ด้วยตัวเองรอดนะครับแล้วก็จะเป็นพวกดาบใหญ่ตีหนักๆหน่อยนะอันนี้จะเป็นแค่ท็อป20ที่เหลือก็จะเป็นปะปลายไปแต่ก็โดยรวมครับอาชีพที่เล่นเยอะที่สุดคือนักธนูนะครับนักเวทแล้วก็หน้าไม้นั่นเองนะครับเรามาพูดถึง3อาชีพนี้ดีกว่านะครับว่าเราควรเล่นอาชีพไหน
มากที่สุดนะครับโดยส่วนตัวนะครับผมเชียร์ไปที่อาวุธอย่างธนูนะครับเนื่องจากว่ายิงไกลที่สุดในเกมและก็มีสกิลบัฟที่ทำให้ยิงเร็วขึ้นนะครับเป็นตัวที่ยิงเร็วมากๆอย่างที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้อันนี้ผมใช้แค่ตัวละครฟ้าผมยังยิงเร็วขนาดนี้เลยนะครับบอกเลยว่าตัวมันเล่นง่ายมากๆนะถัดไปครับก็จะเป็นสายคอสโบนั่นเองคอสโบก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับคอสโบเมื่อผมย้ายไปก็ยิงเร็วเหมือนกันนะไม่ได้ยิงแย่เหมือนกันแต่ข้อเสียคือมันยิงใกล้แค่นั้นเองครับก็จะเก่งเหมือนกับเจ้าตัวธนูเลยนะครับถึงอันนี้จะไม่มีสกิลก็ยังเก่งนะเห็นไหมส่วนไปนักเวทนะครับนักเวทมันจะขาดมานามากในช่วงแรกผมแนะนำว่าเล่นหน้าไม้หรือธนูไปก่อนเล่นจนถึงสักอาวุธความชำนาญเลเวล70-80ไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยย้ายไปเล่นอาชีพที่เราอยากเล่นนะเพราะว่าไอ้ค่าความชำนาญหรือเลเวลนะครับเกมนี้จะไม่มีเลเวลอย่างนั้นเขาจะเรียกเป็นเลเวลอาวุธนะครับเลเวลอาวุธยิ่งเยอะจะยิ่งฟาร์มมอนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมแนะนำว่าให้เราเก็บเลเวลอาวุธหลักๆของเราไปก่อนอย่างผมจะเล่นธนูก็ได้หรือจะไปเล่นหน้าไม้ก็ได้หมดเลยครับเอาที่พี่อยากเล่นละกันแต่ผมแนะนำเป็นธนูแล้วหน้าไม้นั่นเองนะครับเอาละครับหลังจากที่เรารู้ไปแล้วว่าอาชีพอันไหนมันโดดเด่นในเซิร์ฟเวอร์บ้างนะครับมีทั้งหมด3อาชีพถูกต้องเนาะธนูหน้าไม้นักเวทนะครับเรามาดูอาชีพที่เป็นทางเลือกให้กับพี่ๆอีกบ้างที่อยากเป็นสายฟรีเล่นง่ายฟาร์มสบายชิวๆเหมือนกันนะครับก็คือเจ้าตัวดาบโลนั่นเองที่สามารถเล่นได้ง่ายเล่นได้เก่งไวด้วยนะครับเพราะว่าจะมีสกิลรีเจนเลือดให้ตัวเองด้วยแต่ว่ามันไม่ได้บัฟเพื่อนๆนะก็จะเป็นแค่ตัวเองคนเดียวนะครับเอาตัวรอดในการฟาร์มได้เก่งมากแล้วก็จะเป็นโล่ศึกนะครับโล่ศึกจะมีสกิลฮิลอยู่แล้วทำให้ฟาร์มไม่เติมยาบ่อยนะครับ2อาชีพนี้ก็จะเป็นอาชีพที่ทีเด็ดเหมือนกันนะครับถัดไปครับอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นที่ต้องการสำหรับหลายๆปาร์ตี้นะครับนั่นคืออาชีพมือเปล่าเป็นอาชีพที่มีบัฟให้กับเพื่อนซึ่งตัวมือเปล่าเองจะเป็นอาชีพที่อ่อนมากนะผมบอกไว้ก่อนตีเบามากแล้วก็ยังไม่ค่อยเก่งไม่โดดเด่นด้านใดๆเลยจะเก่งแค่บัฟซึ่งข้อดีของเขาก็คือเขาจะบัฟให้เพื่อนจากที่เพื่อนที่เก่งอยู่แล้วเก่งขึ้นไปอีกแต่ตัวเองจากอ่อนก็จะกลายเป็นเก่งได้นะครับซึ่งมือเปล่าจะเป็นที่นิยมมากในการเล่นเป็นปาร์ตี้แต่ว่าก็จะไม่มีใครเสียสละเท่าไหร่เพราะว่าตัวละครมันเล่นลำบากเนาะที่ผมแนะนำอีกอาชีพหนึ่งนะครับก็จะเป็นมีดคู่นะครับมีดคู่ทำดาเมจปิดมอนได้ไวมากแต่ข้อเสียคือมันตีไกลนะครับอาจจะโดนมอนลุมตายได้ในช่วงหลังๆถ้าไม่ได้ตึงแบบนักเวทนักธนูหน้าไม้พวกนี้จะเก่งมากๆนะครับยิ่งเลดเกมยิ่งเก่งนะครับเพราะว่าอาชีพตีไกลเกมนี้มีแค่3อาชีพแค่นั้นเองนะฮะเอาละครับวันนี้ผมก็พาพี่ๆมาดูประมาณนี้แล้วกันว่า Observer นะครับไต้หวันเล่นอาชีพอะไรเป็นหลักบ้างนะครับแล้วก็อาชีพไหนเหมาะกับสายเติมน้อยสายฟรีหรือคนที่เริ่มเล่นในช่วงแรกนะครับว่าควรเล่นอาชีพไหนบ้างก็แนะนำไปหมดแล้วธนูหน้าไม้นักเวทนะครับส่วนคนที่ชอบสโลไลท์ก็ลุยครับดาบโล่หรือโล่ศึกนั่นเองนะครับ2อาชีพนี้ก็เก่งเช่นกันส่วนแนวทางในการเล่นนะครับเกมนี้เล่นง่ายๆเล่นให้ไวที่สุดนะครับทำเควสหลักดันไปเรื่อยๆครับเมื่อเลเวล70-80เราค่อยย้ายไปเล่นอาชีพที่เราอยากเล่นพวกดาบใหญ่สมมุติพวกนี้นะดาบใหญ่กระบองอะไรพวกนี้ก็ได้แต่แนะนำให้เล่นถึงเวล80ไปก่อนนะพยายามเล่นไปเรื่อยๆครับบอกเลยว่าวันแรกเล่นกันยาวๆไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอนสำหรับเกม Lord 9นะครับตอนนี้นะครับผม PDF Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆไม่มากก็น้อยเนาะในการตัดสินใจอาชีพที่จะเล่นนะครับแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าเมตาตอนนี้เขาเล่นอะไรกันบ้างนะครับส่วนถ้าพี่ๆท่านใดสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้หรืออยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะส่วนวันนี้ผมพี่เดียวชาแนลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับส่วนวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ